สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตนิวส์ข่าวสั้นทันเหตุการณ์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะโดยเมื่อเช้าวันที่ 6 ตุลาคม 2559 ที่ผ่านมามูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยโดยท่านพระครูประภัทรธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยร่วมกับพระครูสุวัฒน์จันทโชติเจ้าคณะอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีจัดให้มีโครงการอบรมพระนักธรรมชั้นตรีก่อนสอบธรรมสนามหลวงโดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีมาเป็นองค์ประธานเปิดโครงการอบรมพระนักธรรมชั้นตรีก่อนสอบธรรมสนามหลวงประจำปี 2559 จากนโยบายของมหาเถรสมาคมว่าได้เรื่องของพระนวกะผู้บวชใหม่และพระนวกะผู้มีพรรษาไม่ครบ5 พรรษาดังนั้นพระนวกะจึงมีระเบียบว่าจะต้องศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยพระนวกะผู้จำพรรษาแรกเจ้าอาวาสและเจ้าคณะผู้ปกครองจะต้องจัดการเรียนการสอนให้เป็นพิเศษและก่อนที่จะสอบนั้นทุกอำเภอทุกจังหวัดทั่วประเทศจะต้องมีการจัดอบรมการเรียนการสอนให้เป็นพิเศษในช่วงใกล้ออกพรรษาก่อนที่พระบวชใหม่บางรูปจะลาสิกขาจากเพศสมณะไปนั้นจะต้องมีความจำเป็นต้องเรียนรู้ในเรื่องราวของพระธรรมวินัยตลอดทั้งพรรษาที่ได้เข้ามาศึกษาพระธรรมวินัยและคำสั่งสอนของพระพุทธองค์และคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสไว้ดีแล้วนั้นเรามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนพระผู้ปกครองจึงต้องมีการจัดให้มีการสอบนักธรรมชั้นตรีและก่อนที่จะสอบนั้นทุกๆอำเภอในจังหวัดนั้นๆจะต้องมีการจัดอบรมเพื่อทบทวนให้กับพระนักธรรมชั้นตรีก่อนสอบธรรมสนามหลวงดังนั้นมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยโดยท่านพระครูประภัทรธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยเห็นถึงความสำคัญในการเรียนการสอนจึงมอบหน้าที่ให้ผู้บริหารคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วงภายใต้การปกครองของท่านพระครูประภัทรธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอโคกเจริญโดยพระครูสุวัฒน์จันทโชติเจ้าคณะอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนำพระนวกะผู้บวชใหม่ทุกวัดในเขตอำเภอหนองม่วงและเขตอำเภอโคกเจริญมาร่วมอบรมทบทวนวิชาเรียนทั้งหมดณหอประชุมจันทสโรวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเพื่อเตรียมตัวเข้าสอบธรรมสนามหลวงในวันที่ 10 ตุลาคมก่อนออกพรรษาประจำปี 2559 นี้โดยเมื่อ 8:30 นาทีของเช้าวันที่ 6 ตุลาคม 2559 ที่ผ่านมาพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีได้เดินทางมาที่วัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีโดยท่านพระครูประภัทรธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยได้มอบหน้าที่ให้พระครูสุวัฒน์จันทโชติเจ้าคณะอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยผู้บริหารคณะสงฆ์ให้การต้อนรับคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีและในการเปิดโครงการอบรมในครั้งนี้พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเมตตามาเป็นองค์ประธานเปิดโครงการอบรมพระนักธรรมชั้นตรีก่อนสอบธรรมสนามหลวงเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการสอบครั้งนี้พร้อมถวายคำแนะนำให้กับคณะสงฆ์พระอาจารย์ครูผู้สอนในการทบทวนโดยมุ่งเน้นในการให้ใช้หลักเรียนย้ำซ้ำทบทวนนั่นหมายความว่าบอกย้ำในสิ่งที่เรียนมาอ่านซ้ำให้เข้าใจและทบทวนเรื่องราวไปมาในการเรียนมาทั้งหมดให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีจึงสรุปทิ้งท้ายต่อคณะสงฆ์ครูผู้สอนให้ใช้หลักว่าเรียนย้ำซ้ำทบทวนพร้อมกล่าวให้กำลังใจพระนักศึกษานักธรรมชั้นตรีทุกรูปให้รู้ถึงความสำคัญของตัวเราที่ได้เข้ามาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์และมาเรียนรู้พระธรรมวินัยและคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เพื่อนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นไม่ว่าเราจะลาสิกขาไปจากเพศสมณะไปแล้วก็ตามธรรมทั้งหลายเหล่านี้ถือเป็นประโยชน์ทั้งหมดทั้งสิ้นดังนั้นพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีจึงเปรียบเทียบพระนักศึกษาพระธรรมวินัยชั้นตรีทั้งหมดเปรียบเสมือนกับต้นกล้าของพระพุทธศาสนาเป็นต้นกล้าในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เพื่อเป็นต้นกล้าที่ดีในการสืบต่อพระพุทธศาสนาให้ยังคงอยู่สืบต่อไปนั่นเอง
ดศีลธรรมจะอยู่ได้ไหมศีลธรรมนั้นคือปัจจัยนำโลกหมุนไปสงบสันติคนเราร้อยพ่อพันแม่มีทั้งด้านแย่มีทั้งด้านดีศีลธรรมจะคอยบ่งชี้นำทางสู่ชีวิตสู่ที่ชอบที่สุดและในโครงการอบรมพระนักธรรมชั้นตรีก่อนสอบธรรมสนามหลวงนั้นคณะสงฆ์พระอาจารย์ผู้สอนและทบทวนในการอบรมในครั้งนี้โดยมีพระครูรัตนาพิรามเจ้าคณะตำบลดงดินแดงพระวันรบรานะธรรมโมวัดศรีรัตนารามอำเภอหนองม่วงพระครูพิทักษ์รัตนาพรเจ้าอาวาสวัดหนองตาแดงพระอธิการสมศักดิ์อริยวังโสเจ้าอธิการสุรเดชเจ้าคณะตำบลหนองม่วงพระวัดรานาธโรและในโครงการอบรมในครั้งนี้ท่านพระครูประภัทรธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยได้มอบหน้าที่ให้พระครูใบดิกาทรงพลชยนันโทเจ้าคณะตำบลชอนสมบูรณ์เขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนารามตำบลชอนสมบูรณ์และพระประหลัดสมพงษ์สมวโรเรขานุการเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเป็นผู้ดำเนินการในการอบรมพระนักธรรมชั้นตรีก่อนสอบธรรมสนามหลวงในครั้งนี้มาเองเหมือนเป็นหนึ่งที่จะติดตามโครงการนี้โดยวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้พระที่เรียนนักธรรมชั้นตรีระหว่างช่วงฤดูกาลเข้าพรรษาเนี่ยเพื่อเข้าสนามสอบนักธรรมสนามหลวงในวันที่10 เมษายนเนี่ยโดยความคาดหวังและตั้งใจเป็นอย่างยิ่งของเป็นนโยบายของเจ้าหน้าที่จังหวัดประเทศทางเสนาบดีแล้วก็หลวงพ่อท่านพระครูประภัทรธรรมทินถ้าคาดหวังว่าจะต้องสอบเรียนแล้วสอบได้โครงการนี้เกิดขึ้นเพื่อให้พระได้มาทบทวนวิชาความรู้และเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสอบวันที่10 11 2 3ก็อาตมาเองเหมือนเป็นผู้ดูแลเป็นผู้จัดการโครงการที่จะให้โครงการนี้ขับเคลื่อนไปอย่างมีคุณภาพแล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ความตั้งใจของพระเดชพระคุณทั้งสองรูปโดยส่วนตัวก็จะดูทั้งภาพรวมด้วยแล้วก็เป็นผู้สอนในวิชาวินัยต่างๆก็คาดหวังว่าปีนี้จะมีนักเรียนเข้าสอบแล้วก็สอบได้เช็คเช่นปีที่ผ่านมานั้นเรามีการสอนกันมีการติวกันโดยที่เราไม่ได้สอนแต่ปีนี้สอนด้วยเราต้องเอาใจใส่ท่านที่มาให้กำลังใจกันแล้วก็ให้ทราบจุดประสงค์ของโครงการที่ว่าพระที่หายไปจากวัดนั้นท่านไปไหนก็ให้เห็นภาพนี้ค่ะสาธุเราทุกคนเกิดมาต่างมีศีล5ด้วยกันทุกคนศีล5เป็นหลักสากลเป็นจุดเริ่มต้นหนทางดับทุกข์หมู่บ้านรักษาศีล5มุ่งปรารถนาปวงประชาสันติสุขดังต้นไม้ที่ตั้งใจปลูกศีล5เหมือนกันต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินศีลไม่ใช่ข้อห้ามแต่เป็นนิยามของการทำดีสังคมจะเป็นสุขีด้วยคนประพฤติดีไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์
กิจกรรมหนึ่งที่มูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยโดยท่านพระครูประภัทรธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอโคกเจริญโดยพระครูสุวัฒน์จันทโชติเจ้าคณะอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีร่วมกันจัดทำโครงการนี้ขึ้นก็เพื่อให้รู้ถึงกิจของสงฆ์ผู้บวชใหม่ที่อยู่จำพรรษาประจำปี 2559 ที่ผ่านมาซึ่งถือได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีที่ให้เรานั้นได้รู้จักคำว่าหน้าที่ที่ทุกคนนั้นต้องปฏิบัติเมื่อเราทุกคนนั้นได้รับมอบหมายหน้าที่ที่ให้ต้องปฏิบัติแล้วก็ขอให้ทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดค่ะคุณผู้ชมจะติดตามเรื่องราวดีๆนี้ได้ในช็อตนิวส์ข่าวสั้นทันเหตุการณ์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะอนุชาวราโพถ่ายภาพรัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ